อแล้วจะสว่างสว่างอะไรกำลังจัดแจงของอยู่ผักเป็นตะกร้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มากินลาบหมูก้อยหมูสวัสดีค่ะวันนี้มากินก้อยหมูให้ดูเนาะคิดถึงไม่ได้มาตั้งหลายวันอัมพรมาเลยป้ามาเลยจ้ามากินด้วยกันสวัสดีค่ะวันนี้คุณแม่สวยจังวันนี้คุณแม่เมื่อช่วงเช้าไปงานบวชเพื่อนมาก็เลยอาศัยอยู่ตั้งแต่เช้าเย็นๆเลยค่ะแล้วกินข้าวเหนียวเปล่านะเปล่านะเฟิร์นพี่แค่แบบว่าไปงานแต่งเพื่อนไปงานบวชเพื่อนมาเมื่อเช้าพี่ก็เลยอาศัยแบบว่าอยู่สภาพนี้ตั้งแต่เช้าเย็นๆอย่างเงี้ยปกติก็จะอยู่โซมๆอันนี้สตอเป็นกลับบ้านมาก็เลยซื้อสตอกลับมาเม็ดใหญ่ๆลุงคิดถึงด้วยนะแตงก็คิดถึงนะลุงหนูก็คิดถึงลุงนะดูทีไรหิวทุกทียั่วตลอดไปหากินเลยค่ะอร่อยนะเมนูง่ายๆเน้นผักเราไม่เน้นข้าวมีผลไม้จากน้องสาวนะจากสวนน้องค่ะเอามาเยอะมากนี่ผักเป็นตะกร้าน้องเฟิร์นกินอะไรไม่เลยเห็นเหรอกินรับมู่ค่ะกินรับมู่นะน้องนะพักก่อนนะเฟิร์นเต็มโต๊ะแล้วเต็มจานแล้วไม่คันเผ็ดก็เผ็ด
ข้าวเหนียวกินลาบหมูข้าวเหนียวค่ะจ๋าจ๋าสวัสดีค่ะยังค่ะหนูท่องกอไก่อยู่ค่ะบอกเลยกอไก่ค่ะกินข้าวเหนียวไหมคะกินข้าวเหนียวกับแม่ไหมลูกอ่ะหนูขยับแม่จะกินให้น้าเขาดูเลยนะเอาถั่วดีกว่าอร่อยไหมคะอร่อยพูดดิอร่อยมากค่ะอร่อยมากค่ะอันนั้นเผ็ดนะลูกหนูกินได้เหรอเดี๋ยวเสื้อเลอะจิ้มพอแล้วเดี๋ยวเสื้อเลอะขอบคุณค่ะมานั่งท่องกอไก่อย่างนี้นะคะเดี๋ยวแม่แกะมังคุดให้กินไปลูกสาวมากวนแล้วอร่อยไหมคะอร่อยค่ะคนอ่านคอมเมนต์ใครไม่ทันขอโทษด้วยนะแซ่บมากค่ะจัสตินอยู่กับปู่กับย่าแม่ฝากไว้แป๊บนึงเดี๋ยวก่อนมะนาวนะเผ็ดแป๊บเผ็ดมาเร็วมารักที่นกลูกอ่อนไปเอาแผ่นมาเดี๋ยวแม่เปิดให้เร็วอย่าเล่นของแม่เละมาแล้วเนี่ยขมมะระขี้นกขมมากหนูจะเอาอะไรลูกข้าวเหนียวเหรอโอ๊ยโดนอันนี้ชะอมลูกกระจังฟ้ามืด
ไอ้ยอดกระถินฝักกระถินบ้านเฟิร์นเรียกฝักกระตอนะอันนี้ผักแพรวตอนแรกกินไม่เป็นตอนนี้กินเป็นแล้วอร่อยเมื่อก่อนกินไม่เป็นว่ามันเหม็นมึนเมื่อเช้าไปงานบวชเพื่อนมาก็เลยอยู่สภาพนี้ตั้งแต่เช้าเย็นๆเลยนี่ได้ไหมอืมนี่เอา อร่อยมากพี่ อะไรก้าอร่อยมากค่ะ อะไรก้าย อดมะระขี้นกเอาพูดนะกระตอก็ขับแซ่บชะอมมีตัวช่วยดี กินแล้วก็ไม่อ้วนขายของอีกแล้วจะไม่ลงออฟเรียงลูกมาหาลงออฟหน่อยออฟมาหาออฟหน่อยหนูไปเดินหาออฟหน่อยเรียกดิเอา เรียกออฟก่อนคิดถึงคิดถึงนั่นอันนั้นเป็นภาษาของเจมมี่เฟิร์นก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันพูดอะไร ผักหมดแล้ว น้ำลายไหลเลย ยังไม่หมดเลย ผักมีเป็นตะกร้าเลยก็อยากติดมืออ่ะนี่ผักโอ๊ยมีถั่วลันเตาด้วย
กายกัดล่อใบเลี้ยงยอดอมพักแวนค่อนจะบาน ได้แล้วเหรอแล้วขอบจ้าพี่ฝากแม่เอาไปให้วันเนี้ยอยากกินจังนะเฟิร์นให้แม่ทำให้กินเลยหน่อยให้แม่ทำให้กินเลยกินผักเยอะๆผิวจะได้สวยๆกินผักเยอะๆผิวจะได้สวยๆเยอะมากเลย ขอบคุณ แบ่งกันกินกับครูที่โรงเรียนสตอวันนี้นะเฟิร์นแม่ทำเองวันนี้นะเฟิร์นซื้อ วันนี้นะเฟิร์นยุ่งไม่มีเวลา ต้องเลี้ยงน้องจ้าดูกินน่าอร่อยแต่เวลากินแล้วดูกินน่าอร่อย แต่เวลากินแล้วไม่อร่อย ต้องทำให้มันอร่อยมันถึงจะอร่อยจากที่ไม่กินมะเขือพวงดูคนกินไปแล้ว ดีใจด้วย คนนี้ยังไม่คนกินผัก กินผักมีประโยชน์ ถ้าแบบว่ากินยากกินแบบสดๆไม่เป็นลวกน้ำหน่อยนึงอะค่ะอร่อย น้ ลวกน้ำหน่อยนึงจะไม่บอกลวกน้ำหน่อยนึงสตอโลเท่าไหร่คะที่ซื้อเป็นพวงอ่ะ พวงละ100มีหลายฝักอยู่เหมือนกันนะแต่ต้องซื้อที่ใต้นะคะ มันจะถูกแถวบ้านพี่อะชุมพรถูก
จะไม่ดู iPad อยู่ นี่ จะไม่ทำอะไรอยู่คะ หลับตา แต่บางอย่างก็กินบางอย่างเหมือนกันนะ กินอื่นเหมือนกันนะ ไม่ได้กินผักอย่างเดียว ชอบกินหมูเนื้อย่างอย่างเงี้ยหมูมันหกแล้วเห็นไหมเดี๋ยวแม่ทำให้กิน เดี๋ยวแม่ทำให้กิน มีผักชีลาวด้วยลืม ผักปะเล็กจัง ข้าวเหนียว2 ห่อ เบิร์ดเลยค่ะ วันนี้กินลาบหมูจะเพื่อนฝน ฮะ อ่ะ อืมอืมผักหมดจานแล้วนี่คืออะไรผมลง ผิด คือเลยจะมีมันนี่หน่อยลูกจะมีทุกจ้างเขาเห็นหนูเล่นลกมั้งอย่างเงี้ยอันนี้มาทุกจ้างก่อนเร็วหันมาไปลื้ออะไรอีกอะลกหมดแล้วน่ะหันมาก่อนเร็วจะไม่ขาหันมาก่อนลูกทุกจ้าก่อนค่ะค่ะหรือของเล่นจะมีมาคุยหน่อยนี่มาคุยหน่อยใส่แว่นให้ดูหน่อยโทรศัพท์อุ่น ทอง ทอง มันหักแล้วว่ะดิใครทำพังก็หนูแหละทำพังหรือของเล่นเดี๋ยวป้าก็มาด่าอีกอะหนูเอาของกินมากินเนี่ยวันนี้จกลาบ ว้าว ใช่อ้วนขึ้นคนกินเยอะกลับบ้านไปกินไม่ห่วงอ้วนเลยกินทุเรียนไป3-4 ลูกอะไม่เป็นไรเนี่ยกลับมาลดต่อ ช่างมันอ้วนก็เนี่ยดูแขนดิ น้ำหนักขึ้นมา2 โลอะ
กลับมาลดต่อกลับไปบ้านไม่ได้กินยาลดไงเนี่ยกลับมากินยาลดแล้วเดี๋ยวก็ลดต่อกินส้มตำวนไปกินยาลดวนไปตลกใช่ไหมดูไปยิ้มไปซอฝน กินผักเป็นส่วนนะเฟิร์นอะเด็กช่างรื้อโอ้ยรื้อแบบว่าลกมากหมดแล้วนะ นี่จะกินในนี้ต่อแต่เฟิร์นไม่ชอบกินแต่เฟิร์นไม่ชอบแกะอะมือมันไอ้นี่มือมันเป็นแผลข้าวเหนียว2 ห่อคนกินหมดเลยเต้นไอ้โทหน่อยเร็วไอ้ซีฮีน้องบ้าเร็วหน้ามังคุดก็กินจนเบื่อเนาะแต่ไม่มาหาลุงอั๋นหน่อยอันได้ยินเปล่าอันจะไม่เรียกไหนเรียกลุงอั๋นเด้อลุงอั๋นลูกอั๋นลุงอั๋นคิดถึงไหนพูดดิคิดถึงพูดไงคิดถึงไหนทำปากจูใส่เลยทำปากจูใส่เลยมาปากจูใส่กล้องดิให้เนี้ยหมวกลุงเบิร์ดมึงอ่ะพ่อทำปากจูใส่ฮะเบิร์ดอันเนี้ยหมวกเบิร์ดอันเนี้ยหมวกของเบิร์ดใช่ไหมหนูจะอ่านดิอันเรียกลุงอันฟอนขึ้น2 โลป้าแกะทุเรียนกินแบบว่าโหไม่ห่วงอ้วนเลยอะเดี๋ยวค่อยกลับมาลดกินยาลดวนไปค่ะใช่เขาบอกว่าเคี้ยวเม็ดมังคุดแล้วมันจะอร่อยเฟิร์นก็ไม่กล้าเคี้ยวมันเม็ดใหญ่ๆอ่ะเคี้ยวละมันก็มันๆนะเขาบอกว่าเม็ดมังคุดต้านต้านมะเร็งกลับจากบ้านมาอ้วนดูแขนเบ้อไปได้เป็นยาจ้ะแต่ไม่ค่อยกล้าเคี้ยวเท่าไหร่มันทำแม่งแปลกเฟิร์นวันนี้เฟิร์นซื้อถั่วฝักยาวมาแล้ววันนี้แม่ซื้อถั่วมาเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะตำถั่วเย่ไหนจุ๊บมากหน้าแม่หน่อยดูลดความอ้วนนะแต่เราซื้อขนมมาไปแล้วเฟิร์นอิ่มแล้วเดี๋ยววันหลังมาไลฟ์ให้ดูใหม่นะคะวันนี้หน้าแน่นหน่อยนะติดขนตาใส่คอนแทคเปล่าหรอกเมื่อเช้าเฟิร์นไปงานบวชเพื่อนมาก็เลยแต่งตั้งแต่เช้าเย็นเลยขี้เกียจเอาออกไหนๆก็ใส่ขนตาแล้วก็แบบอยู่เย็นเลยไปแล้วนะคะพี่ก็ไม่เคยเคี้ยวแต่บอกให้เขาเคี้ยวมันแปลกๆนะพี่นะแต่รู้ว่ามันเคี้ยวได้แต่มันไม่ชินอะไปละบ๊ายบายสวัสดีค่ะ